ทดสอบดึงโหลดกระแสสูง 50 แอมป์ต่อเนื่องหลังจากซ่อมเสร็จ เครื่องซ่อมลำดับที่ 40 ปี 2024 ลูกค้า BMW บาร์เซโลนาวิภาวดีเลขซีเรียลนัมเบอร์ลงท้าย 7848 ทดสอบดึงโหลดรันกระแสสูง 50 แอมป์ต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง เครื่องสามารถรันและทำงานได้ปกติ